สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมี2สิ่งที่แปลกไปตอบกันได้ไหมคืออะไรอย่างแรกคือผมค่ะไปหั่นผมมาแน่หั่นมาสั้นเลยจนไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรกับมันได้เลยตอนนี้คือแบบจัดยังไงก็ไม่ได้เนาะและอย่างที่2ค่ะคือตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลปกติจะหนีขึ้นป่าขึ้นเขาแต่วันนี้เรามาที่ทะเลนะคะและที่นี่คือที่ไหนไปกันสมบูรณ์นะไปดาเดไปนำกันเนาะตอนนี้เรากำลังจะไปไหนตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปมาลิบูใช้เวลาขับรถจากแถวบ้านนะคะก็ประมาณสัก30-40 นาทีด้วยกันนะคะรถก็จะติดหน่อยๆเพราะว่านี่ก็เป็นวีคเอนด์เนาะวันเสาร์ดีหน่อยที่ได้ไอศครีมมาดับร้อนขณะขับรถแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศรถติดเดี๋ยวถึงมาลิบูแล้วจะให้ดูบรรยากาศอีกทีนะคะดูบรรยากาศที่แม่กันเลยก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่มาลิบูนะคะช่วงเวลานี้ก็6 โมงแล้วแดดไม่แรงแล้วนะคะไม่แรงในที่นี้คือไม่เผาแล้วก็ใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงนึงรวมหาที่จอดรถแล้วก็เดินลงมาซึ่งคนค่อนข้างเยอะค่ะแต่ก็ไม่ได้นั่งแบบติดกันนะเนาะก็คือแบบยังใน10 เฟสพาร์ทอยู่เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศด้านหลังไปดาเดปีใหม่ Journal in USA นะคะแล้วก็ Facebook Page นะคะในชื่อเดียวกันไปดาเดแล้วไปเที่ยวกันกับปีใหม่ค่ะบาย